5. ทุติยสรณานิสักกะสูตรว่าด้วยเจ้าสักยะพระนามว่าสรณานิสูตรที่1021เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงกบิลพัสต์สมัยนั้นเจ้าสักยะพระนามว่าสรณานิสวรรคตแล้วพระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์เท้าเธอว่าเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าได้ยินว่าณที่นั้นเจ้าสักยะหลายพระองค์มาประชุมพร้อมกันต่างตำหนิประณามโพลธนาว่าท่านทั้งหลายน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏบัดนี้ใครเล่าณที่นี้จักไม่เป็นพระโสดาบันพระเจ้าสรณานิสากยะสวรรคตแล้วพระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์เท้าเธอว่าเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าแต่เจ้าสรณานิสักยะมิได้ทรงบำเพ็ญสิกขาให้บริบูรณ์ครั้งนั้นเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสเจ้าสรณานิสักยะสวรรคตแล้วพระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์เท้าเธอว่าเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าได้ยินว่าณที่นั้นเจ้าสักยะหลายพระองค์มาประชุมพร้อมกันต่างตำหนิประณามโพลธนาว่าท่านทั้งหลายน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏบัดนี้ใครเล่าณที่นี้จักไม่เป็นพระโสดาบันเพราะเจ้าสรณานิสักยะสวรรคตแล้วพระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์เท้าเธอว่าเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าแต่เจ้าสรณานิสักยะมิได้ทรงบำเพ็ญสิกขาให้บริบูรณ์พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาบพิตรอุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดกาลนานจะถึงความตกต่ำได้อย่างไรบุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงอุบาสกนั้นใดว่าเป็นพูดถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดกาลนานบุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงเจ้าสรณานิสักยะว่าเป็นพูดถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดกาลนานพระองค์จะถึงความตกต่ำได้อย่างไรมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้ 1. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคเป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระธรรมในพระสงฆ์มีหาสปัญญามีชวนะปัญญาและถึงพร้อมด้วยวิมุตติเขาย่อมทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบันแม้บุคคลนี้ก็พ้นจากนรกกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต 2. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคมั่นคง
เลื่อมใสยิ่งในพระธรรมในพระสงฆ์มีหาสปัญญามีชวนาปัญญาแต่ไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการสิ้นไปเขาจึงเป็นพระอนาคามีผู้อันตราปรินิพพายีเป็นพระอนาคามีผู้อุปหัจจะปรินิพพายีเป็นพระอนาคามีผู้อสังขารปรินิพพายีเป็นพระอนาคามีผู้สัสสังขารปรินิพพายีเป็นพระอนาคามีผู้อุทธังโสโตอักกะนิทธคามีแม้บุคคลนี้ก็พ้นจากนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต 3. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคเป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่มีหาสปัญญาไม่มีชวนาปัญญาทั้งไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติเขาจึงเป็นพระสกทาคามีเพราะสังโยชน์3ประการสิ้นไปเพราะบรรเทาราคะโทสะและโมหะให้เบาบางมาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แม้บุคคลนี้ก็พ้นจากนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต 4. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคเป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่มีหาสปัญญาไม่มีชวนาปัญญาทั้งไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติเขาจึงเป็นพระโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าเพราะสังโยชน์3ประการสิ้นไปแม้บุคคลนี้ก็พ้นจากนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต 5. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่มีหาสปัญญาไม่มีชวนาปัญญาทั้งไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติแต่เขามีธรรมเหล่านี้คือสัททินรีปัญญินทรีย์และธรรมทั้งหลายที่ตถาคตประกาศย่อมควรแก่การพิจารณาด้วยปัญญาโดยประมาณแม้บุคคลนี้ก็ไม่ไปสู่นรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต 6. เป็นผู้มั่นคงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่มีหาสปัญญาไม่มีชวนาปัญญาทั้งไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติแต่เขามีธรรมเหล่านี้คือสัททินรีปัญญินทรีย์และเขามีศรัทธาพอประมาณมีความรักพอประมาณในพระตถาคตแม้บุคคลนี้ก็ไม่ไปสู่นรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานภูมิแห่งเปรตอบายทุกขติและวินิบาต มหาบพิตรเปรียบเหมือนนาไม่ดีพื้นดินเสียไม่ได้ถอนตอพืชก็หักเน่าเสียถูกลมและแดดทำลายไม่มีแก่นสารเก็บไว้ไม่ดีถึงฝนตกลงมาไม่ดีพืชเหล่านั้นจะเจริญงอกงามเติบโตได้หรือไม่ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะมหาบพิตร
อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นทำในศาสนานี้ที่กล่าวไม่ดีประกาศไม่ดีไม่นำสัตว์ออกจากทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศอาตมาภาพกล่าวถึงเรื่องนี้ในเฉพาะนาไม่ดีและสาวกก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรมในธรรมนั้นอยู่อาตมาภาพกล่าวถึงเรื่องนี้ในเฉพาะพืชไม่ดีมหาบอพิษเปรียบเหมือนนาดีพื้นดินดีถอนตอแล้วพืชก็ไม่หักไม่เน่าเสียไม่ถูกลมและแดดทำลายมีแก่นสารเก็บไว้ดีและฝนก็ตกลงมาดีพืชเหล่านั้นจะเจริญงอกงามเติบโตได้หรือไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะมหาบพิตรอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นทำในศาสนานี้กล่าวดีประกาศดีนำสัตว์ออกจากทุกข์เป็นไปเพื่อความสงบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศอาตมาภาพกล่าวถึงเรื่องนี้ในเพราะนาดีและสาวกก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรมในธรรมนั้นอยู่อาตมาภาพกล่าวถึงเรื่องนี้ในเฉพาะพืชดีไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงเจ้าสรณานิสักยะเลยเพราะเจ้าสรณานิสักยะได้ทรงบำเพ็ญสิกขาให้บริบูรณ์ในเวลาจะสวรรคตทุติยสรณานิสักกะสูตรที่5จบ